Thai noodle, Korat noodle. Chứมันตุนอะไรไปตุนไม่ยังมังแล้วมันขึ้นบนตุนนั้นเลยนะตาอื่นเคยเห็นก็ทำได้เลยการงานของตามไปไปนี่พอดีกันเลยคือฉันไม่ได้กินดีหรอก Put seasonings such as fermented fish sauce. ยังมีเซราเดอร์แปะแล้วกินยังมีมันไม่คมคม